สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพูดถึง MV เพลงใหม่ของ New Jeans นะครับก็คือเพลง ETA ครับมีความที่ผมสนใจเป็นพิเศษเพราะว่าพอเข้าไปดู MV เนี่ยเขาก็ขึ้นเลยครับว่าเป็นการถ่ายด้วยตัวของ iPhone 14 Pro นะครับตรงนี้แล้วก็พอเราเข้าไปดูในตัวของ description ของเพลงนี้เขาก็บอกชัดเจนว่าเป็น collaboration ร่วมกับ Apple นะครับที่ใช้ iPhone 14 Pro ในการถ่าย MV นี้นะครับความน่าสนใจของผมเนี่ยใน MV เนี่ยมีหลายอย่างมากนะครับทั้งเรื่องเพลงที่เราติดตาม New Jeans แบบเพลงใหม่ๆของเขาอยู่แล้วก็พอมาใช้ตัวของ iPhone 14 Pro ถ่ายเนี่ยก็เลยมาบอกเล่า90ว่าใน MV เนี่ยเขาถ่ายทำเนี่ยเขาใช้ตัวโหมดอะไรหรือแบบว่าใช้ตัวของเลนส์อะไรในการถ่ายนะครับอันนี้ก็มีความน่าสนใจในมุมผมอันนี้ก็สวัสดีแฟน New Jeans ด้วยที่เข้ามาดูนะครับอันนี้เราไปเร็วๆกันเลยนะครับสำหรับตัวของ MV เพลง ETA กับ Shot on iPhone 14 Pro นะครับเริ่มต้นเลยเนี่ยพอเข้ามาถึงเนี่ยผมว่าทุกคนก็เห็นเลยครับว่าเป็นการที่เขาบอกชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาใช้ตัวของ iPhone 14 Pro แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจถัดมาเนี่ยก็คือตัวของ ringtone ที่ใช้ในตอนช่วงต้นเลยเนี่ยก็คือเป็นตัวของ ringtone ที่อยู่ใน iPhone จริงๆนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าใครใช้ iPhone เนี่ยเข้าไปดูในส่วนของ ringtone เนี่ยตัว ringtone นี้จะชื่อว่า Presto ถ้าใครสนใจจะใช้ตาม New Jeans เนี่ยก็เลือกใช้ได้เลยนะครับตรงนั้นเรามาดูถัดมาครับพอถัดมาเนี่ยตรงนี้เป็นเฟรมของการใช้ตัวของ FaceTime ซึ่งตรงเนี้ยผมสงสัยมากตอนที่ผมดูตั้งแต่ครั้งแรกๆที่ดูเนี่ยว่าเฮ้ยอันนี้ใช้ตัวของกล้องอะไรเรารู้สึกว่ากล้อง iPhone เนี่ยถ้าเป็นกล้องหน้าเนี่ยเฮ้ยมันก็เป็นไปได้นะเพราะมันดูแบบอึดอัดประมาณนี้แหละแต่คือก็ไม่น่าจะแบบทำหลอกแล้วเป็นกล้องหลังอะไรแบบเนี้ยผมคิดว่าในเฟรมตรงเนี้ยครับที่แบบดูแน่นๆเนี่ยอันเนี้ยเขาก็ใช้ตัวกล้องหน้าของ iPhone นี่แหละเพียงแต่ว่าตรงเนี้ยอาจจะมีการใช้ตัวของเลนส์อะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าทำให้ตัวของการเบลอเนี่ยมันดูไม่ใช่ iPhone ทั่วๆไปครับตรงนั้นอันนี้เป็นซีนแรกครับตรงนี้ไปกันต่อครับตรงนี้เสร็จปุ๊บเขาก็พลิกกล้องหลังมาเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็ซูมเข้าไปที่เป็นคู่ผู้ชายผู้หญิงยืนคุยกันก็ถ้าดูจากในเนื้อเรื่องเนี่ยก็คือเหมือนผู้ชายเนี่ยก็เป็นเหมือนแฟนหรือแบบคนที่คบกับเพื่อนของเขาแล้วก็บอกเฮ้ยเนี่ยตัวผู้ชายไปคุยกับผู้หญิงอีกคนนึงนะเนี่ยลองดูซิอะไรแบบนี้ตรงนี้ครับตรงนี้ก็ตัดมาที่เป็นตัวของผู้หญิงที่กำลังอยู่ในรถนะครับแล้วก็เพลงก็เริ่มต้นขึ้นตรงนี้ปุ๊บตรงนี้ครับความน่าสนใจของผมอีกอย่างหนึ่งนะครับตอนที่จังหวะที่ยูเทิร์นรถเนี่ยครับตรงนี้ผมสังเกตตัวของ environment ต่างๆเนี่ยผมว่าตัวของค่ายเพลงเขาก็ยังคงคอนเซปต์แบบเรโทรนิดๆถ้าสังเกตดูคือตัวของรถเนี่ยก็จะไม่ใช่รถที่เป็นรุ่นรถที่เป็นในยุคปัจจุบันก็จะเป็นรุ่นรถที่มีความเก่าลงไปแบบสัก10โอ้โหเกิน10ปีอาจจะ20ปีอะไรประมาณนี้ครับผมพยายามสังเกตดูว่ามันคือตัวของรถยี่ห้ออะไรเนี่ยผมดูแล้วผมมองไม่ออกว่าเป็นรถยี่ห้ออะไรนะครับตรงนั้นรวมถึงตัวของทะเบียนเนี่ยตรงนี้ผมไม่รู้ว่าใน MV เขามีความหมายอะไรแฝงอยู่หรือเปล่าตรงนี้ตัว Z นะครับแล้วก็3023AB เนี่ยตรงนี้อันเนี้ยด้วยความที่ผมแบบคิดขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าที่ผ่านมา MV New Jeans เนี่ยบาง MV ก็จะมีความหมายแฝงอยู่ลึกซึ้งมากอันเนี้ยผมไม่รู้ว่าเขาแฝงความหมายอะไรเป็นในอยู่ตรงเลขทะเบียนตรงนี้ไหมรวมถึงนะครับในซีนตรงเนี้ยเราจะสังเกตได้ว่าตัวของรถเนี่ยโอเคว่าเป็นรถที่ตัวพวงมาลัยอยู่ฝั่งตรงข้ามกับในไทยใช่ไหมครับตรงนี้เนี่ยถ้าดูจากทั่วๆไปเนี่ยพอเรานึกว่าเป็น iPhone เป็นอะไรอย่างเงี้ยเราคิดมันน่าจะถ่ายที่อเมริกานะแต่คือถ้าดูจากตัวของตัว license plate ตัวของป้ายทะเบียนรถเนี่ยมันไม่ใช่ฟอร์แมตของในอเมริกานะตรงนี้ผมพยายามไปค้นหาข้อมูลก็คือในอเมริกาก็จะเป็นฟอร์แมตแบบที่เป็นตัวของทะเบียนสั้นๆคล้ายๆในบ้านเราตรงนั้นอันเนี้ยมันก็เลยทำให้ผมสับสนว่าอันเนี้ยตกลง MV เนี้ยถ่ายที่ประเทศอะไรหรือแบบตัวโลเคชันที่เขาใช้เนี่ยเขาอยากให้มันเป็นประเทศไหนนะครับตรงนี้พอโอเคเราดูกันต่อเดี๋ยวรถมาปุ๊บตัดเข้ามาที่ในตัวของปาร์ตี้ที่เป็นพูลปาร์ตี้ริมสระว่ายน้ำตรงนี้ก็จะเป็น New Jeans นะครับที่ใช้ตัวของ iPhone 14 Pro สีม่วงในการแบบคุยโทรศัพท์เหมือนแบบกำลังบอกเพื่อนแล้วก็เป็นการร้องเพลงไปด้วยตรงนี้ตรงนี้ก็ขึ้นชื่อมาเป็น h y e In ปุ๊บแล้วก็ตัดมาเป็นที่หน้าของเพื่อนที่กำลังขับรถอยู่ตรงนี้
ตรงเนี้ยผมชอบตรงเนี้ยครับพอเต้นปุ๊บตรงเนี้ยแล้วก็มาดูชุดของตัวคนใส่นะครับทั้ง5คนเนี่ยใน New Jeans เนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่าตัวของคอนเซปต์ของค่ายเนี่ย Adore เนี่ยเขาก็ยังคงคอนเซปต์ว่าชุดของ New Jeans ก็จะดูไม่ได้แบบเป็นยุคสมัยใหม่มากนักสัทีเดียวนะครับตรงนี้ก็ยังคงผมพยายามดูโอเคผมคงไม่ได้แบบเชี่ยวชาญยุคของแฟชั่นมากแต่ดูจากที่ทุกคนใส่เนี่ยผมรู้สึกว่าเขาก็พยายามรักษาคอนเซปต์ว่าไม่ให้มันเป็นยุคสมัยแบบปี 2023 ในตอนนี้แล้วก็ถ้าลองดูจากคนที่ร่วมฉากอยู่ในเนี้ยที่เป็นฝรั่งเนี่ยจะรู้สึกว่าการใส่ชุดเนี่ยก็ยังเป็นช่วงประมาณแบบ 90 2000 อะไรแบบนี้นะเสื้อยืดตัวใหญ่นิดนึงมีความรองเท้าผ้าใบสนิเกอร์อะไรแบบนี้แล้วก็ใส่เป็นกางเกงยีนอะไรแบบนี้ครับอันเนี้ยไปกันต่อครับช็อตนี้ครับที่แดเนียลถือ iPhone อยู่แล้วก็เหมือนหันมาเนี่ยตรงเนี้ยผมคิดว่าเป็นการโชว์ตัวของฟีเจอร์ของ iPhone ครับก็คือตัวของ Cinematic ที่เป็นการถ่ายลักษณะที่เป็นหน้าชัดหลังเบลอครับตรงนี้เนี่ยอันนี้ค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นการใช้ตัวของฟีเจอร์ Cinematic ของ iPhone นะครับแล้วก็ถัดมาครับตรงนี้โอเคไม่มีอะไรอันนี้ก็เต้นปุ๊บอันนี้ก็ตอนที่ฮานิใช่ไหมฮานิคุยโทรศัพท์อยู่แล้วก็หันไปเนี่ยแล้วก็มีจังหวะการเบลอของซีนตรงเนี้ยผมคิดว่าก็น่าจะเป็นการใช้ตัวของ Cinematic ตัวโหมด Cinematic ในการถ่ายนะครับตรงนี้ไปกันต่อครับ ตรงนี้ถัดมาเป็นเหมือนกลุ่มของนิวซีแลนด์เขานั่งอยู่ในรถแล้วก็เหมือนแบบวิ่งรถเข้าไปในอุโมงค์ตรงนี้ก็จะเป็นรถที่เป็นมีความเก่าเป็นมีความเรโทรอย่างที่บอกนะครับว่าตัวของค่ายหรือแบบคอนเซ็ปต์ของนิวซีแลนด์เขาในเพลงนี้เขาก็ยังเหมือนคุมโทนอยู่นะว่าให้เป็นลักษณะที่เป็นเรโทรอยู่พอสมควรนะครับแต่นี่ว่าน่ารักเนาะในเพลงนี้จริงๆก็น่ารักทั้ง5คนเลย อ่า ถัดมาเนี่ยตรงเนี้ยที่น่าสนใจอย่างหนึงเนี่ยก็จะเป็นตัวของหน้าจอ iPhone ในการถ่ายนะครับตรงนี้เนี่ยทำให้เราเห็นว่าตรงเนี้ยเขาพยายามจะ present ตัวของ Action Mode นะครับซึ่งตัวของ Action Mode ใน iPhone 14 Pro เนี่ยมันคือโหมดที่คล้ายๆเวลาที่เราใช้ตัวของ GoPro หรือใช้ตัวของ Action Cam ทุกยี่ห้อนะครับถ่ายเพื่อให้มันมีความนิ่งเวลาที่เราเคลื่อนไหวนะครับซึ่งตรงเนี้ยเป็นเราเห็นเป็นหน้าจอของ iPhone แล้วเราก็เห็นว่าการถ่ายใน MV นี้เนี่ยตัวของ MV เนี่ยถ่ายด้วยของไฟล์วิดีโอที่เป็นฟอร์แมตตัว ProRes อย่างที่ขึ้นตัวสัญลักษณ์อยู่ตรงทางด้านซ้ายตรงนี้นะครับแล้วก็พอถัดจากตัวของหน้าจอเนี้ยมันคือต่อเนื่องจากตัวของ Action Cam เนี่ยครับที่เป็นการถือ iPhone ขึ้นมาแล้วก็เหมือนแบบทำท่าเหมือนแบบขยับร่างกายที่เป็นเคลื่อนไหวลักษณะวิ่งเพื่อให้รู้ว่าตัวของการถ่ายเนี่ยมันสามารถสอดคล้องกับการใช้ตัวของ Action Mode เมื่อสักครู่นี้ได้ครับ มาถึงฉากตรงปั๊มน้ำมันครับเดี๋ยวผมรอก่อนโอเคตรงฉากที่เป็นซีนเต้นตรงปั๊มน้ำมันเนี่ยอันเนี้ยบอกได้เลยว่าถ้าเป็น iPhone ทั่วๆไปเนี่ยถามว่าเราจะถ่ายตามอย่างนี้ได้ไหมตอบได้เลยว่าไม่ได้ขนาดนี้ครับผมดูแล้วเนี่ยผมแบบโหอันนี้มันแบบมันพรีเซนต์ตัวของ iPhone ที่มันแบบโอ้โหมันเกินกว่าที่คนธรรมดาจะถ่ายได้ในแง่ว่าการที่เราเห็นเนี่ยว่าโหมันถ่ายได้แล้วมันดูแบบมันชัดมันดูอะไรอย่างเงี้ยครับมันคือการมีการจัดแสงไฟเข้าไปครับแล้วมันอัดแสงไฟเนี่ยเข้าไปเยอะๆครับเพราะว่าตัวของโทรศัพท์มือถือเนี่ยไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือจะเป็นในตัวของโทรศัพท์ยี่ห้อหนึ่งก็ตามเวลาที่เราถ่ายกลางคืนลักษณะเนี้ยถ้าสังเกตดูเนี่ยว่าแบบไฟมันน้อยๆเนี่ยเราจะเห็นว่ามันถ่ายไม่ได้อย่างนี้ครับมันจะมี noise เกิดขึ้นมาบนวิดีโอที่เราถ่ายตอนกลางคืนเนี่ยเยอะมากครับแล้วก็ถัดมาก็ตัดมาที่ตรงตัวของถ่ายที่เป็นเมื่อกี้ที่เป็นสระว่ายน้ำแล้วก็กลับมาที่ตัวของเต้นตรงปั๊มน้ำมันอีกแล้วตรงนี้ก็อย่างที่บอกว่าพอเป็นตัวของการถ่ายกลางคืนมันยังไงซะการถ่ายที่เป็นแบบอย่างเงี้ยมันต้องมีการจัดแสงจัดไฟเนี่ยเยอะมากพอสมควรครับจึงจะได้ตัวของฉากความสว่างเนี่ยเหมือนกับที่อยู่ในฉากของปั๊มน้ำมันตรงเนี้ยครับ
โอเคตรงเนี้ยเราดูมาถึงตรงฉากที่เป็นรถตำรวจแล้วเนี่ยก็คือประมาณครึ่งเพลงเนี่ยสิ่งที่ผมสังเกตได้นะครับก็คือจะสังเกตได้ว่าตัวของเฟรมภาพที่อยู่ใน MV เนี่ยผมคิดว่าผู้กำกับเนี่ยใช้ตัวของเลนส์ 1x เป็นส่วนใหญ่เลยครับในการถ่ายอาจจะมีใช้ตัวของ 0.5x เนี่ยเล็กน้อยนะครับตรงนี้เนี่ยในบางซีนที่แบบค่อนข้างสว่างมากๆอาจจะเป็นไปได้ว่าใช้ 0.5x ในการถ่ายนิดหน่อยแต่คือภาพรวมเนี่ยจากที่ผมดูนะก็คือเป็นตัวของเลนส์ 1x ในการถ่ายเกือบทั้งหมดเลยครับแต่เดี๋ยวมีประเด็นในเรื่องของการถ่ายเพิ่มเติมด้วยเดี๋ยวให้จบ MV ก่อนตรงนี้ไปกันต่อครับแล้วก็มาถึงซีนนี้ครับที่นิวจีนเนี่ยเหมือนถือ iPhone อยู่เนี่ยแล้วก็เห็นเป็นปุ่มสีแดงๆคือปุ่มวางโทรศัพท์ของ iPhone เนี่ยบนหน้าจอแล้วก็เหมือนเดินร้องเพลงไปด้วยเนี่ยแล้วก็มีกล้องเหมือนอยู่ตรงแบบตรงหัวของ iPhone แบบนี้คำถามคือซีนเนี้ยน่าจะใช้ตัวเลนส์อะไรในการถ่ายนะครับตรงนี้เนี่ยดูภาพเนี่ยจากที่ผมดูภาพเนี่ยโอเคว่าการถ่ายเนี่ยผมพอจะนึกออกว่าตัวของ iPhone เนี่ยมันคือฐานแล้วก็กล้องเนี่ยอยู่ประมาณอย่างเงี้ยครับอาจจะอยู่ห่างออกไปอีกหน่อยนึงแล้วก็อาจจะมีไม้แล้วก็ให้ตัวของคนเนี่ยก็คือนิวซีนเนี่ยเหมือนถือ iPhone แล้วก็ร้องเพลงไปด้วยแบบนี้ใช่ไหมครับตรงนี้เนี่ยในซีนเนี้ยผมคิดว่าเป็นการใช้ตัวของเลนส์ 1x ครับทำไมผมถึงคิดว่าเป็นการใช้เลนส์ 1x เพราะว่าดูจากความเบลอครับของตัวซีนในฉากเนี้ยมันมีความเบลอจางๆอยู่ด้วยตอนแรกคิดว่าหรือจะเป็น 0.5x แต่คือผมก็ใช้ตัวของ iPhone 14 Pro แล้วเราใช้ตัวของ 0.5x อยู่พอสมควรเรารู้สึกว่า1คือการเบลอหลังจางๆแบบเนี้ยเราไม่เคยเจอใน 0.5x ปกติที่อยู่ใน iPhone ของเรากับ2คือดูจากสไตล์ภาพแล้วเนี่ยผมคิดว่าเอาเซฟเนี่ยผู้กำกับน่าจะใช้ตัวของเลนส์ 1x นี่แหละเพราะว่ามันเป็นตัวของเลนส์ใน iPhone ที่มีเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่สุดสามารถที่จะให้คุณภาพของภาพเนี่ยได้ดีที่สุดระยะของการถ่ายเนี่ยอาจจะไม่ใช่แบบอยู่เหมือนแบบสุดของตัว iPhone ซะทีเดียวตรงนั้นอาจจะอยู่ห่างออกไปหน่อยเพื่อให้เฟรมภาพเนี่ยเก็บทั้ง5คนได้จริงๆเนี่ยแบบนั้นครับไปดูกันต่อครับเนี่ยอย่างตรงเนี้ยอย่างที่พอสให้ดูตรงเนี้ยครับเรารู้สึกว่าเฟรมมันจะบอกว่าเป็น 0.5x ไหมก็รู้สึกว่าไม่ใช่เพราะว่าตัวแบบทั้งหมดเนี่ย5คนเนี่ยของ New Jeans เนี่ยมันไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเฟรมที่เป็นตัวของเลนส์ Ultra Wide ใน iPhone มันคือเฟรมแล้วก็ดูหน้าครับตรงเนี้ยเป็นเฟรมที่ยังไม่ได้มีความเพี้ยนของภาพมากตรงเนี้ยผมคิดว่ายังไงก็น่าจะเป็นตัวเลนส์ 1x นี่แหละแต่คือเขาน่าจะมีเทคนิคในการถ่ายของเขาเพิ่มเติมนะครับตรงนี้ไปดูกันต่อครับ โอ้ตรงนี้ชัดเจนครับเป็นการแบบอะไรโฆษณา iPhone ชัดเจนที่แบบเต้นๆอย่างนี้เนาะแล้วก็มีการถือ iPhone ซึ่งจริงๆแล้วตรงซีนเนี้ยไม่ได้จำเป็นต้องถือ iPhone เลยด้วยซ้ำแล้วก็กลับมาที่ซีนโทรศัพท์นะครับฉากกลางคืนอย่างที่บอกนะครับว่าน่าจะเป็นการแบบที่มันมีการเซตไฟนะครับหรือแบบฉากตรงเนี้ยถ้าดูจากที่ผมพอให้ดูตรงนี้เนี่ยจะสังเกตได้ว่าตัวของข้างนอกเนี่ยผมรู้สึกว่าป้ายต่างๆมันดูไม่เป็นอเมริกาเลยตัวสัญลักษณ์อะไรพวกนี้อันนี้ก็เลยแบบสงสัยนิดนึงว่าการถ่ายทำเนี่ยเกิดขึ้นที่ไหนใช่อเมริกาจริงๆไหมหรือแบบพยายามเซตอัพฉากแล้วก็ใช้ตัวนักแสดงเนี่ยที่เป็นแบบทางตะวันตกให้เรารู้สึกว่าน่าจะเป็นแบบตะวันตกอย่างอเมริกาอะไรแบบนี้หรือเปล่านะตรงนั้น มีฉากถ่ายใต้น้ำตรงนี้นะครับอันนี้ก็ไม่ค่อยแปลกใจจริงๆ iPhone มันก็มีเคสที่ใส่ลงไปใต้น้ำได้อยู่แล้วตรงนั้นอันนี้ก็สามารถทำได้ iPhone นะครับเพียงแต่ว่าลงไปแล้วมีการใช้ตัวของเคสนะครับในการช่วยถ่ายใต้น้ำนะครับ Watch ETA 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 โอเคตรงนี้นะครับมาถึงฉากที่เต้นอยู่นะครับแล้วก็มีของตัวนักแสดงสมทบที่เปิดไฟฉายด้วยตัวของ iPhone เนี่ยในการถ่ายซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยครับอย่างที่เมื่อกี้บอกในฉากกลางคืนเนี่ยว่าถ้าเป็นความเป็นจริงเนี่ย
โอ้เราไม่สามารถที่จะถ่ายได้อย่างนี้แบบจริงๆจังๆนะเพราะว่าแสงเนี่ยไม่พอการถ่าย MV เขามีการจัดไฟแล้วก็ผมคิดว่าเขาก็อัดไฟมามากพอสมควรนะครับลองสังเกตตัวของ NewsJeans ทั้ง5คนได้ว่าดูมีความสว่างตรงนั้นนะครับอันนี้ก็เซตอัพตัวแสงเนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับเพื่อที่ว่าจะได้ถ่ายกลางคืนแบบนี้ได้นะ ช็อตตรงเนี้ยครับเมื่อกี้เนี่ยที่จริงๆแล้วก็คือตอนที่แบบเห็นตัวของรถอยู่ไกลๆตรงนั้นน่ะแล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกฉากหนึ่งที่ผมจำไม่ผิดว่าใช้เนี่ยอันนี้ก็ที่เห็นรถไกลๆลักษณะเนี้ยก็คือมีการใช้โดรนแน่นอนมีการใช้โดรนในการถ่ายซึ่งการใช้ตัวของ iPhone เอาขึ้นไปถ่ายแบบที่เป็นลักษณะเป็นโดรนเนี่ยอันเนี้ยทำได้ไม่ยากจริงๆก่อนหน้านี้นะครับก็มีการใช้ตัวของ iPhone แล้วก็ติดกับโดรนขึ้นไปการถ่ายพวกโฆษณาอะไรเงี้ยอยู่พอสมควรเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้แมสเท่ากับที่เราเห็นอยู่ในตอนนี้ของ MV ของ NewJeans นะครับตรงนี้ก็ซีนนี้ใช้ตัวของโดรนในการช่วยถ่ายอยู่แล้วตรงนั้นนะครับไปดูกันต่อครับอันนี้ยิ่งชัดเจนอันนี้เป็นฉากที่แบบไม่มืดละเห็นท้องฟ้าเห็นอะไรตรงนี้ก็แล้วก็ด้านล่างเขาก็เขียนชัดเจนนะครับว่าcommission by Apple additional software and hardware use professional edit third party waterproof case uses ตรงนี้นะครับก็ชัดเจนว่ามีการใช้ตัวของฮาร์ดแวร์อื่นๆใช้ในการถ่ายด้วยไม่ใช่แค่ตัวของ iPhone อย่างเดียวอย่างที่บอกไปว่าฮาร์ดแวร์เนี่ยก็คืออย่างเช่นตัวของโดรนนะครับหรืออาจจะเป็นตัวเลนส์ตัวอะไรเพิ่มเติมตรงนั้นส่วนซอฟต์แวร์ก็คือในลักษณะของการตัดต่อแน่นอนเรื่องของการทำสีด้วยถ้าสังเกตตัวของ MV ของ ETA เนี่ยสีสันเนี่ยเขาทำ color grading เนี่ยมาค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เขาจะแบ่งเป็น2อย่างคือถ้าเป็นตอนที่อยู่ตรงที่เป็นตรงสระน้ำครับตอนที่ NewJeans เต้นตอนร้องเนี่ยภาพก็จะดูเป็นลักษณะที่เป็นธีมที่เป็นทางสดใสแล้วพอตัดสลับมาที่ตัวของนักแสดงที่เป็นเพื่อน NewJeans ที่ขับรถอยู่เนี่ยครับในทุกๆฉากเลยครับยิ่งช่วงที่เป็นกลางคืนอะไรแบบนี้จะสังเกตได้ว่าตัวของสีของภาพเนี่ยครับตอนที่เป็นเพื่อนของ NewJeans ที่เป็นต่างชาติเนี่ยขับรถอยู่แล้วแบบฉากอื่นๆที่เป็นลักษณะที่ย้อนไปตัดสลับตรงนั้นเนี่ยจะเป็นสีที่เป็นโทนส้มๆแบบ teal and orange ครับตรงนี้ก็ชัดเจนว่าการถ่ายตรงเนี้ยแล้วก็พอตัว MV อันเนี้ยที่เราเห็นเนี่ยมันมีการทำตัวของสีเนี่ยที่มันแตกต่างกันใน2ลักษณะอย่างที่บอกไปนะครับสีที่เป็นโทนที่เป็นเพื่อนที่เขาที่เป็นฝรั่งเนี่ยอันนั้นก็จะเป็นลักษณะที่เป็นเหมือน teal and orange ที่มีความส้มๆตุ่นๆนิดนึงนะครับตรงนั้นไปกันต่อครับใกล้จะจบ MV แล้วนะครับตรงนี้อันนี้ก็จบแล้วก็คือขับมาที่ตัวของเหมือนแบบหน้าผาสักที่หนึ่งภูเขาแล้วก็จอดรถนะครับตรงนี้ก็ชัดเจนเมื่อกี้ก็มีการใช้ลักษณะที่เป็นแบบโดรนช็อตในการถ่ายตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับผมสงสัยนิดนึงตอนที่เห็นหน้าNewJeansทั้ง2คนในกระจกเนี่ยตรงนี้เราจะสังเกตได้ครับว่าตัวฉากหลังเนี่ยมันมีความเบลอค่อนข้างธรรมชาติมากกว่าที่อยู่บน iPhone ปกติต่อให้เราใช้ตัวของเลนส์ 1x ในการถ่ายตัวของซีนนี้เนี่ยการเบลอเนี่ยก็ไม่ได้เป็นลักษณะแบบนี้ครับการเบลอที่เห็นเนี่ยตอนที่ถ่ายในกระจกมองหลังกับกระจกข้างตรงเนี้ยมันดูเป็นเหมือนเลนส์อันใหญ่มันดูเป็นของกล้องใหญ่อะไรแบบนั้นเลยนะอันนี้เดี๋ยวไปว่ากันตรงนี้ตัดมาปุ๊บเพื่อนที่เป็นฝรั่งลงจากรถเสร็จปุ๊บก็ไม่มีอะไรแล้วครับตรงนี้ตรงนี้ก็เห็นแล้วก็ตัดจบมาที่ขึ้นชื่อเพลง ETA แล้วก็เป็น ringtone ตัวของ Presto ใน iPhone อีกทีหนึ่งตรงนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตัวของ MV ETA นะครับของ NewJeans นะครับแล้วก็มีโลโก้ Apple ขึ้นด้วยในตรงนี้โอเคครับในตัวของ MV เพลง NewJeans ก็จบไปแล้วนะครับอันนี้ก็มา wrap up นะครับว่าสำหรับคนที่สนใจว่าแบบเราจะใช้ตัวของ iPhone เนี่ยถ่ายเหมือนกับที่เห็นใน MV NewJeans ได้จริงๆไหมจะเป็น Shot on iPhone แบบที่เราถ่ายเนี่ยทำได้ขนาดนั้นจริงๆไหมคำตอบมีทั้ง2ทางครับได้และไม่ได้ครับอย่างที่ผมได้พูดไปอยู่พอสมควรในบางซีนนะครับที่แบบอย่างฉากกลางคืนอย่างเงี้ยถ้าไม่จัดแสงเนี่ยมันไม่มีทางได้ครับอย่างเช่นตอนที่อยู่ในปั๊มน้ำมันอย่างที่บอกหรือตอนที่เป็นไฟฉายล้อมNewJeansอยู่แล้วก็แบบ
ตัวนิวจีนแบบโหแสงเด่นมากตรงนั้นอ่ะเขามีการจัดไฟในอุตสาหกรรมแบบเนี้ยเขาจัดแสงจัดไฟนะโหแบบเยอะมากจริงๆครับตรงนั้นซึ่งถ้ากลับกันสมมติเราอยากถ่ายลักษณะเนี้ยเป็นแบบที่นิวจีนอยู่ตรงปั๊มน้ำมันหรือแบบเต้นแล้วให้เป็นแสงไฟอะไรแบบเนี้ยเหมือนเป็นไฟฉายนะเราใช้แค่ iPhone อย่างเดียวโดยที่เราไปหาสถานที่มืดนิดนึงเพื่อถ่ายแบบที่นิวจีนเป็นเนี่ยมันทำได้แต่คือความสว่างเนี่ยมันไม่ได้อย่างนั้นครับรวมถึงเรื่อง noise ด้วยที่มันมีเยอะมากครับเวลาที่เราใช้ตัวของโทรศัพท์มือถืออย่าง iPhone เนี่ยหรือแม้กระทั่งย่ออื่นเนี่ยการถ่ายตอนกลางคืนเนี่ยnoise มันเกิดได้ง่ายเพราะว่าตัวของเซนเซอร์ของตัวโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่อะไรครับมันรับแสงในนิดเดียวตรงนั้นแล้วก็ถัดมานะครับที่บอกอยู่เรื่อยๆเนี่ยว่าแบบบางฉากผมสงสัยว่าเขาใช้ตัวของกล้องที่เป็นกล้องหน้ากล้องหลังอะไรแบบเนี้ยโอเคฉากแรกเนี่ยผมเข้าใจว่าเป็นกล้องหน้าแต่คืออื่นๆทั้งหมดเนี่ยถ้าสังเกตดูคือผมคิดว่าเกือบตลอดทั้ง MV เนี่ยเขาใช้แค่ตัวเลนส์ 1x ครับเพียงแต่ว่าเป็นเลนส์ 1x ที่ไม่ปกติที่บอกว่าไม่ปกติเนี่ยคือหมายถึงว่าเขาน่าจะมีการใช้ตัวของเลนส์เสริมด้วยมาต่อเป็นอะแดปเตอร์เข้ากับ iPhone เพื่อที่ว่าจะได้หน้าเลนส์ที่มันใหญ่แล้วก็อย่างฉากที่ผมคิดว่าผมผิดสังเกตในความคิดผมเนี่ยก็คือตอนท้ายอย่างที่ผมบอกเนี่ยว่าตอนที่เบนเห็นอยู่ในกระจกมองหลังกับกระจกข้างเนี่ยสังเกตดูเรื่องของการเบลอหลังเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ใช่เบลอแบบที่ iPhone ทำได้ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นการใช้ตัวของเลนส์ตัวของอะแดปเตอร์ต่อเลนส์อะไรบางอย่างตรงนั้นหรือถ้าจะมองว่าใช้ตัวของโหมด Cinematic ไหมผมก็ดูแล้วมันก็รู้สึกว่าไม่ใช่ตัวโหมด Cinematic ตรงนั้นอันเนี้ยผมอาจจะเดาผิดก็ได้นะจากที่ผมดูแต่ผมคิดว่าผมเอียงไปทางว่าเป็นการถ่ายวิดีโอปกติแต่คือใช้ตัวเลนส์อะแดปเตอร์เนี่ยในการต่อมาเพื่อให้ได้ฉากหลังเนี่ยที่ดูเหมือนกับพวกกล้องใหญ่อะไรแบบนั้นไม่น่าจะใช่ตัวของที่ใช้ตัวโหมด Cinematic ในตัวของฉากตรงนั้นนะครับส่วนตัวของการถ่ายอื่นก็อย่างที่ได้พูดถึงไปนะครับว่าบางฉากตอนที่หันไปอะไรแบบเนี้ยแล้วแบบจากหน้าชัดหลังเบลอแบบเนี้ยอันนั้นนะโอเคค่อนข้างชัดเจนว่าเป็น Cinematic โดยรวมผมค่อนข้างชอบนะที่เป็นการ collaboration ระหว่าง Apple กับ New Jeans ตรงนี้ก็รู้สึกว่าเราชอบ Apple อยู่แล้วเราแบบแฮปปี้เราชอบติดตามเพลงของ New Jeans อยู่แล้วแล้วก็พอเห็นทั้ง2มา collab กันตรงนี้แล้วก็โอเคปลื้มเลยทีเดียวนะครับตรงนั้นใครที่สนใจอยากให้ผมทำวิดีโอที่พูดถึงเรื่องการถ่ายทำวิดีโอตรงนี้ก็คอมเมนต์กันได้นะครับหรือถ้าใครเป็นแฟน New Jeans เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของผมด้วยนะครับส่วนตอนนี้ผมขอลาไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับสวัสดีครับ